ลับเข้ามาพูดคุยกับท่านไพโรจน์กันต่อนะคะคือข่าวที่เกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกับวงการตำรวจตอนนี้เนี่ยที่ฉันเชื่อว่ามันคงจะมีคำถามหนึ่งก็คือในวงการตำรวจเนี่ยมันมีการแบ่งกลุ่มกันจริงๆเหรอคะท่านไพโรจน์มันก็เป็นเรื่องปกติของทุกหน่วยงานฮะไม่ใช่เฉพาะตำรวจเอาเรื่องจริงเนาะทุกสายทุกงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพลเรือนหรือกรมกองใดๆมันก็มีกลุ่มมีพรรคพวกเป็นสายๆเหมือนกันฮะถ้าขึ้นกลุ่มนี้ขึ้นมาก็จะดึงในกลุ่มของตัวเองขึ้นทุกที่มีเหมือนกันเพียงแต่ว่าจะมีมากหรือน้อยเขาจะใช้มากหรือใช้น้อยถ้าเขามีคุณธรรมเยอะก็จะดึงพวกตัวเองขึ้นมาน้อยหน่อยถ้าเขามีคุณธรรมน้อยก็จะดึงพวกของตัวเองขึ้นมามากหน่อยเพราะภาพที่เกิดขึ้นนะตอนนี้มันเหมือนกับโอ้โหตำรวจสองขั้วกำลังซัดกันหรือเปล่าแล้วแฉกันไปแฉกันมาประชาชนก็โอ้โหชอบเลยค่ะก็มันมองแล้วมันไม่ใช่อาจจะมีสองพวกไว้อาจจะมีพวก3พวก4รออีกอ่ะอ๋อมีมากกว่านั้นอีกมันก็ต้องมีตาอินตานาตาอยู่ตาดูตานี่มันมีเยอะมามันมีหลายกลุ่มคือภาพที่ออกมาเหมือนบิ๊กโจ๊กซัดกับบิ๊กต่ออันนี้ตามหน้าข่าวนะในมุมของท่านไพโรจน์คิดว่ามีมือที่3ไหมคะมือที่3อาจจะมีไม่มีเราไม่รู้แต่กลุ่มที่3กลุ่มที่4กลุ่มที่5มีอยู่แล้วที่รอผลประโยชน์จากเรื่องนี้มันเรื่องปกติฮะกับล่าสุดที่เกิดขึ้นที่บิ๊กโจ๊กออกมาแถลงวันที่ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่บอกว่าโอ้โหมันมีขบวนการ4x100สยบปีกพระพรหมนะแล้วคำสั่งที่ให้ออกจากราชการเนี่ยก็เป็นการข้ามขั้นตอนด้วยในมุมของท่านไพโรจน์มองยังไงบ้างคะผมมีโอกาสมาเป็นผู้การกองอุทธรณ์เป็นเลขานุการอนุกตลว่าด้วยการอุทธรณ์ค่ะเราก็มีโอกาสได้เมื่อก่อนจะมีกพคตลคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมเนี่ยมันจะต้องไปผ่านที่กองที่ผมเป็นผู้การอยู่เนี่ยการจะอุทธรณ์จะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะก่อนปี65ก็จะใช้กฎกตลว่าด้วยการให้ออกพักราชการแต่ปี47อันนั้นถูกต้องถ้าก่อนปี65ก่อนกฎหมายใหม่ใช้บังคับถ้าเรามาดูไปดูมาตรา87พรบตำรวจปี47กลับมาดูมาตรา120พรบตำรวจปี65วรรค1 2 3ไม่เปลี่ยนค่ะเหมือนเดิมแต่มีวรรค4ขึ้นมาวรรค4เนี่ยถ้าเราไปดูนะคือเมื่อก่อนเนี่ยก่อนช่วงพรบ47ใช้บังคับเนี่ยก่อนที่ท่านเฉลิมจะมาคุมตำรวจเนี่ยถ้าใครถูกตั้งกรรมการถูกตั้งการสอบสวนเนี่ยคุณจะ1ถูกแป๊กขั้น2เรื่องยศเรื่องตำแหน่งเรื่องอะไรไม่ได้เลยพอท่านเฉลิมมาท่านก็วางกฎให้ใหม่ว่าระหว่างถูกตั้งกรรมการก็ให้มีสิทธิ์ได้เหมือนกับที่ปปชโดนเรื่องที่ปปชเพราะฉะนั้นพรบตำรวจปี65ก็เลยมีกำหนดตรงนี้ไว้ว่าในระหว่างที่ถูกตั้งกรรมการสอบสวนเนี่ยจะไปทำให้เขากระทบสิทธิ์ไม่ได้สมมติว่าถ้ารองโจ๊กเนี่ยไม่ถูกออกไปเนี่ยแม้ถูกตั้งกรรมการสอบสวนก็สามารถที่จะถูกเสนอชื่อขึ้นเป็นผบ.และสามารถเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งได้ปกติเหมือนกับข้าราชการตำรวจทุกคนไม่ใช่เฉพาะคนครับกรณีเนี้ยออกมาเมื่อปี65เนี่ยแล้วเราจะมาดูว่ากรณีที่เราถ้าอ่านต่อนะว่าการกระทบสิทธิ์เนี่ยถ้ากรณีถูกพักราชการหรือถูกให้ออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ยไอเนี้ยกระทบสิทธิ์แน่นอนถ้าใครที่โดนพักโดนออกจากราชการเนี่ยถือว่าไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ก็จะไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งแต่ทำไมอันเนี้ยเขาจะเขียนไว้ในมาตรา120เนี่ยบทที่7ว่าด้วยการดำเนินการทางวินัยเนี่ยการอ่านมาตราการตีความกฎหมายก็จะเรียงไปตามมาตราพอ120เนี่ยบอกว่าการจะให้พักให้ออกจากราชการเพื่อให้เขาเสียสิทธิ์ได้เนี่ยก็ต่อเมื่อคณะกรรมการสอบสวนเนี่ยเสนอความเห็นเพราะฉะนั้นเมื่อมีมาตรา120วรรค4กันแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าเคสนี้จะเป็นเคสแรกของตร.ที่มีผู้อุทธรณ์ในประเด็นนี้คณะกรรมการเดิมความคิดก็จากความคิดเดิมว่าเพื่อเข้ามาอย่างนี้ก็ใช้131ไว้ตามเลยว่า131มีสิทธิ์ตั้งที่เขาออกตรงนี้มาก็เขาคำนึงถึงการใช้ดุลพินิจของผู้บังคับบัญชาเขาถึงต้องบอกว่าให้คณะกรรมการสอบสวนเสนอความเห็นว่าเห็นควรให้พักหรือให้ออกจากราชการไว้ก่อนไหมแต่ในวันที่มีคำสั่งเนี่ยวันที่วันที่18 เมษายนวันเดียวกับที่ให้กับวันเดียวกับที่แต่งตั้งคณะกรรมการแค่ส่งหนังสือให้คณะกรรมการเนี่ยยังส่งไปยังไม่ครบคนเลย
เพราะฉะนั้นคณะกรรมการฝ่ายจะส่งครบแล้วฝ่ายจะเรียกประชุมเนี่ยเห็นว่าท่านประธานท่านสราวุธท่านเรียกประชุมแล้วก็ต้องมาตั้งประเด็นก่อนประเด็นสอบสวนไปตั้งก่อนว่ามันจะมีการตั้งการออกคำสั่งเนี่ยจะส่งไป2 ที่คือให้ประธานกลับไปให้ผู้ถูกร้องถูกอย่างนี้ถ้ารองโจ๊กกับ5 คนเนี่ยก็ต้องทำเรื่องชี้แจงมากลับไปส่งไปยังท่านประธานกรณีเนี่ยถ้าเรามาดูเรื่องของพรบจัดตั้งศาลปกครองตามมาตรา8 มาตรา 9เนี่ยเมื่อเขากำหนดขั้นตอนมาอยู่แล้วเนี่ยว่าให้คุณต้องผ่านคณะกรรมการสอบสวนนะถึงจะสั่งพักหรือสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนหรือคุณจะไปอ้างมาตรา131มาเนี่ยว่าเป็นกรณีที่ต้องใช้กฎกตรปี47เนี่ยแต่ตรงนั้นมันเราบอกว่าต้องไม่ขัดหรือแย้งถ้าไม่นั้นเนี่ยคุณถ้าบอกว่าไม่จำเป็นตอนนี้เอาไว้สำหรับกรณีที่กระทบสิทธิ์หรือไม่อย่างนั้นไม่ต้องร่างครับไม่ต้องมีข้อความนี้อยู่ในวรรคท้ายของมาตรา120เพราะฉะนั้นให้ทางกองกฎหมายและคดีสำนักงานกฎหมายและคดีและกองวินัยลงไปตรวจสอบนะผมเชื่อว่ายังไม่เคยมีใครอุทธรณ์เป็นประเด็นนี้และเมื่อผู้บังคับบัญชากรณีเนี้ยถ้าผู้บังคับบัญชาคือคนเซ็นคำสั่งเนี่ยเห็นว่าไม่ชอบว่าผิดเนี่ยก็สามารถยกเลิกได้นะครับก็ลองประมวลดูนะครับว่าผมอยากดูว่าในหนังสือที่ประมวลเสนอรักษาการแทนผบ.ตร.เนี่ยมีการประมวลในมาตรา120 วรรคท้ายนี้ไว้ไหมนะครับถ้าไม่มีเลยเนี่ยก็ถือว่าบางทีจะไปโทษผู้บังคับบัญชาที่เซ็นก็อาจจะต้องดูอีกทีว่าเขามีเจตนาที่จะกลั่นแกล้งไหมต้องไปดูหลายอย่างนะครับว่าถ้าเขาประมวลมาอย่างเงี้ยประมวลว่า131เลยไม่มามี120เลยเนี่ยผมถือว่าคนประมวลเนี่ยก็ไม่ชอบที่การประมวลขึ้นมาโดยไม่ชอบอย่างใดคุณก็ต้องกล่าวอ้างในมาตรา120แล้วก็ต้องมาดูที่สำนักงานว่ามีการประมวลก่อนที่จะลงนามว่าอย่างไรครับคือดิฉันขมวดปมแบบนี้นะคะถ้าเราย้อนไปดูที่คำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่178/2567ถ้ามีอินเสิร์ตทีมงานเอาขึ้นมานั่นคือคำสั่งเรื่องให้ข้าราชการตำรวจออกจากราชการเอาไว้ก่อนหนึ่งในนั้นเนี่ยมีท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือว่าบิ๊กโจ๊กด้วยก็บรรยายมาว่าโอเคเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องอาจจะเชื่อได้ว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันเอาขึ้นมาดูเต็มๆนี่คือหน้าตาของเอกสารฉบับนี้คำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่178/2567ให้ท่านผู้ชมดูวรรคสุดท้ายนะคะของหน้านี้ในท่อนกลางเนี่ยก็จะบรรยายว่าเหตุผลที่จะต้องโอเคให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อนนั่นก็เพราะว่าเป็นเจ้าพนักงานนะคะผู้กระทำผิดเป็นข้าราชการตำรวจมีหน้าที่อำนาจในการรักษาความสงบเรียบร้อยความปลอดภัยพี่น้องประชาชนแต่กลับต้องหาว่ากระทำผิดทางอาญาเป็นคดีสำคัญกระทบต่อความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนประกอบกับพิจารณาแล้วเห็นว่าการสอบสวนเป็นเหตุที่อาจจะไม่สามารถจบในระยะเวลาโดยเร็วจึงอาศัยอำนาจตามความในมาตรา105 108 131และมาตรา179แห่งพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติก็คือพรบตำรวจฉบับปี2565ประกอบกับกฎกตรว่าด้วยการสั่งพักราชการและให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อนข้อ8ให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการซึ่งจากศาลตั้งต้นคือคำสั่งเนี้ยท่านผู้การไพโรจน์มองว่าเฮ้ยมันถูกต้องหรือเปล่าทำไมท่านผู้การไพโรจน์จึงมองว่าคำสั่งนี้ออกมาโดยไม่ถูกต้องคะเรามองว่าก่อนจะไป131เนี่ยมันมี120ขั้นอยู่คุณต้องใช้กฎหมายเรียงตามมาตราก่อนค่ะมันมี120อยู่นะแล้วที่เรายังเห็นที่สำคัญอีกอย่างนึงคือที่มาของคำสั่งตั้งกรรมการคำสั่งตั้งกรรมการมันมาจากเว็บของ BNK ถ้าคำสั่งตั้งกรรมการเนี่ยเว็บ BNK มาโดยไม่ชอบแล้วเนี่ยมันก็จะย้อนหลังกันเลยว่าคุณกับคำสั่งที่ออกก็ไม่ชอบเหมือนกันค่ะครับเราดูทั้งที่มาของคำสั่งและในเรื่องการประมวลว่าคุณจะอ้างว่า120เนี่ยมันหายไปได้ยังไงคือท่านผู้การไพโรจน์มองว่าไอ้คำสั่งเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคุณอ้างมาหลายมาตราแต่คุณข้ามมาตราหนึ่งที่สำคัญที่สุดไปนั่นก็คือมาตรา120ซึ่งอยู่ในพรบตำรวจแห่งชาติฉบับปี2565สาระสำคัญของมาตรานั้นให้ท่านไพโรจน์ขมวดสั้นๆได้ไหมคะว่าสาระสำคัญคืออะไรการจะสั่งให้พักหรือให้ออกจากราชการเนี่ยมันมีสั้นๆเลยครับว่าขออนุญาตนะได้ค่ะ
ผู้บังคับบัญชาจะสั่งพักราชการหรือสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนต้องตามข้อเสนอของคณะกรรมการสอบสวนเวลาเราตีความกฎหมายเนี่ยก็เว้นแต่เนี่ยคือคุณต้องเอามาวางก่อนเลยค่ะคุณอย่าไปวางหลักแล้วมาเว้นแต่ทีหลังอะเวลาทำจริงๆอะพิจารณาจริงคุณต้องเอาเว้นแต่มาวางก่อนเว้นแต่คือคุณจะออกผู้บังคับบัญชาจะสั่งพักราชการหรือให้ออกจากราชการได้ไว้ก่อนเนี่ยต้องเป็นตามข้อเสนอแนะของคณะกรรมการสอบสวนค่ะนี่แหละคือคำว่าเว้นแต่เนี่ยคือหลักก็เอามายกเว้นหลักเนี่ยมันต้องเอามาก่อนหลักกฎหมายอย่างนี้เว้นแต่คือไอ้เว้นแต่เนี่ยต้องมาก่อนหลักวิธีการตีความตามกฎหมายค่ะคือในมาตรา120เนี่ยนะคะในสาระสำคัญของมาตรานี้เนี่ยเขากำหนดเอาไว้ว่าเมื่อผู้บังคับบัญชานะคะได้รับสำนวนต้องส่งสำนวนภายใน60วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับสำนวนครบถ้วนแล้วขยายต่อได้ไม่เกิน2ครั้งครั้งละ30วันนะคะแล้วหลังจากนั้นต้องส่งไปให้ผู้บังคับบัญชาเหนือกว่าถ้าไม่เสร็จนะคะส่งไปให้ผู้บังคับบัญชาชั้นเหนือกว่าแล้วถ้าพิจารณาแล้วเนี่ยนะคะก่อนที่จะลงโทษได้เนี่ยจะต้องได้รับข้อเสนอแนะจากคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงก่อนซึ่งตรงนี้แหละที่ท่านไพโรจน์มองว่าเฮ้ยมันคือปมสำคัญเมื่อมันมีพรบตำรวจฉบับใหม่ที่เขียนเอาไว้แล้วว่าถ้าคุณจะลงโทษให้ออกจากราชการหรือว่าทางวินัยต้องได้รับข้อเสนอแนะจากพนักงานสืบสวนก่อนคณะกรรมการสืบสวนก่อนสอบสวนซึ่งคณะกรรมการชุดนั้นเนี่ยคือคณะกรรมการชุดที่ตั้งขึ้นมาในวันเดียวกับที่มีคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการถูกไหมคะใช่ครับใช่อ๋อแล้วเรามาดูความแตกต่างระหว่างพรบ47กับพรบ65เนี่ยพรบตำรวจ47กับ65เดิมเนี่ยเขาบอกว่า240วันนับแต่วันรับสำนวนค่ะคือจะถ้าดูแล้วว่าไม่สมบูรณ์สั่งกลับไปให้สืบสวนข้อเท็จจริงก็ต้องภายใน240วันน่ะกรณีนี้ที่ผมเป็นผู้การกองทเนี่ยถ้ากรณีที่สั่งให้มีการอุทธรณ์เนี่ยสั่งให้ไปสอบเพิ่มเติมเนี่ยถ้ากรณีเห็นก็จะบอกว่าเมื่อคุณสอบเพิ่มเติมแล้วเนี่ยให้ผู้บังคับบัญชาคนที่ออกคำสั่งอะเมื่อสอบเพิ่มเติมแล้วจะยืนยันตามคำสั่งเดิมหรือสามารถเปลี่ยนแปลงได้เลยถ้าเคยบอกว่าปลดออกไล่ออกมาเลยเนี่ยถ้าไปสอบเพิ่มเติมแล้วเนี่ยเห็นว่าผู้ที่ถูกกล่าวหาไม่กระทำผิดคนที่ออกคำสั่งสามารถยกเลิกคำสั่งให้ออกไล่ออกได้เลยสามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับแต่กรณีเนี้ยมันเป็นกรณีที่ถ้ากพคนที่เมื่อเห็นว่าคำสั่งไม่ชอบอะคนที่จะเปลี่ยนได้1คนที่เซ็นคำสั่งคือผบรักษาการแทนผบตรก็สามารถที่จะยกเลิกได้2ก็ผู้บังคับบัญชาเหนือขึ้นมาอย่างกรณีนี้ถ้าเป็นท่านนายกท่านมองแล้วว่าเฮ้ยอันนี้มันมี120ตรงนี้อยู่นะออกไม่ชอบเลยท่านก็สามารถสั่งการได้หรือกพคตรเนี่ยซึ่งเป็นคณะกรรมการที่พิทักษ์ระบบคุณธรรมเนี่ยท่านก็จะดูว่าถ้า2มาตราเนี่ยเอาสมมติว่าเอามาชั่งกันเลย120เนี่ยคุณต้องมีผ่านคณะกรรมการนะอันนี้เป็นประโยชน์แต่131เนี่ยเสียประโยชน์ถ้าดูว่าอันไหน2อันเนี่ยถ้าคุณเป็นคณะคุณผู้มีอำนาจเซ็นเนี่ยคุณจะเซ็นไหมถ้าเห็นว่ามันมี120อยู่เนี่ยว่าต้องผ่านคณะกรรมการก่อนกรณีที่เขาประมวลขึ้นมากับบอกว่าไม่ต้องผ่านคณะกรรมการหรอกอันนี้สามารถเซ็นได้เลย131เนี่ยถ้าเขาประมวลมามี2เรื่องเนี่ยคุณเลือกที่จะเซ็นไหนกรณีที่เขาเสนอมาทั้งสองแบบซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาเสนอมา2แบบหรือเปล่านะครับกรณีเนี่ยถ้าเป็นนิติกรที่ดีๆก็น่าจะประมวลว่าเดิมเนี่ยมันใช้131ปัจจุบันเนี่ยมันมี120ก็เห็นควรให้ผบตรรักษาการแทนผบตรเนี่ยพิจารณาว่าจะใช้120หรือจะใช้131ก็ต้องมีการประมวลขึ้นมาแบบนั้นถ้ามีการประมวลที่โดยชอบครับค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูตามคำสั่งที่ให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อนแล้วอ้างมาตรา179ก็คือในระหว่างที่ยังไม่มีกฎกตรฉบับใหม่ให้ไปใช้กฎกตรฉบับเดิมก็คือปี47ซึ่งจะอยู่ในข้อที่8คือถ้ามีแบบเหมือนหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าการสอบสวนจะใช้เวลานานก็สามารถให้ผู้บังคับบัญชาใช้ดุลพินิจให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อนได้ตรงนี้มันฟังไม่ขึ้นเหรอคะท่านไพโรจน์ถ้ามันไม่มี120วรรค4มาเนี่ยมันใช้ได้เลยแต่ถามว่าคุณเอา120วรรค4ไปไว้ไหน120วรรค4วรรคท้ายเนี่ยคุณเอาไปไว้ตรงไหนคุณได้ประมวลไหมคุณมีทำความเห็นไหมว่าที่ไม่ใช้120วรรค4เนี่ยเพราะเหตุใดผมเชื่อว่าคดีนี้เป็นคดีแรกที่มีผู้อุทธรณ์ในประเด็นนี้ค่ะไม่แล้วก็ยังมีอีกหลายๆที่ออกคำสั่งอย่างเงี้ย
คือเมื่อก่อนเนี่ยก่อนใช้ปีกฎหมายตัวเนี้ยเวลาตั้งกรรมการวินัยร้ายแรงก็จะให้ออกไว้ก่อนทันที นี่คือการที่มาของวรรคท้ายเนี่ยวรรค4เนี่ย ค่ะ คือการใช้ดุลพินิจที่รวดเร็วเกินไป การใช้ดุลพินิจที่อาจจะมีการไม่ชอบมาพากลหรือการไม่เชื่อในการใช้ดุลพินิจจึงได้ออกอันนี้มาเพื่อให้คณะกรรมการสอบสวนเนี่ยได้มากลั่นกรองให้ผู้ใช้อำนาจอีกชั้นหนึ่ง นี่คือน่าจะเป็นที่มาของเจตนารมณ์ในการออกวรรคดีเข้ามา เพราะฉะนั้นที่ฉันขมวดแบบนี้ก็คือเอาเป็นว่าในประเด็นแรกคือคำสั่งที่ให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการพร้อมกับนายตำรวจอีกประมาณ 3-4-5 ท่านเนี่ยนะคะ ครับ รวมทั้งหมดเนี่ยอาจจะเป็นการข้ามขั้นตอน ครับ แล้วก็มาขยายความให้เห็นว่ามันข้ามขั้นตอนยังไง ใช่ ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งคือเมื่อบิ๊กโจ๊กไปร้องกับคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมแล้วนะคะซึ่งตอนนี้ทางคณะกรรมการก็รับเอาไว้ ตามกฎหมายบอกว่าท่านจะต้องดำเนินให้เสร็จภายใน120 วัน ครับ และถ้าผลออกมาพบว่าคำสั่งที่ให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการเป็นคำสั่งโดยมิชอบ หรือคำสั่งที่ออกมาชอบแล้ว ครับ ผลมันจะออกมาต่างกันยังไงคะท่านไพโรจน์ ถ้าตอนเนี้ยก็ต้องขั้นตอนแรกก่อน ถ้าคนออกคำสั่งเห็นว่าไม่ชอบไปแก้ไขซะหรือ หมายถึงว่าถ้ากพตรบอกว่าคำสั่งนี้มันน่าจะออกโดยมิชอบ ก็ต้องสั่งให้คนออกคำสั่งกลับไปแก้ไขก่อน ใช่ คือถ้าเขาแจ้งมาว่าไม่ชอบเขาก็จะสั่งให้คนออกคำสั่งไปแก้ไขคำสั่ง ในที่นี้ก็คือท่านบิ๊กตาย คนณขณะนั้นถ้าบิ๊กต่ายยังรักษาการแทนใครที่อยู่ดำรงตำแหน่งผบตรก็ต้องเป็นคอนเซนต์ให้กลับเข้ารับรายการ ก็โอเคให้ไปแก้ไขคำสั่งบิ๊กโจ๊กก็จะกลับเข้ามาเป็นรองผบตรได้ ปัจจุบันก็ท่านยังไม่ได้ถูกมีคำสั่งโปรดเกล้าให้พ้นจากตำแหน่งนะครับท่านก็ยังเป็นอยู่นะครับ ก็คือบิ๊กโจ๊กก็จะกลับเข้ามาในราชการได้จากที่ ครับ ถูกสั่งให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อน ใช่ฮะใช่ แต่ถ้ากพตรบอกว่าคำสั่งมันชอบแล้ว ก็ท่านรองโจ๊กก็ยังมีสิทธิ์ไปอุทธรณ์อันเนี้ยกพคตรเนี่ยเหมือนศาลปกครองชั้นต้น เหมือนศาลปกครองกลางเลย ค่ะ มีสิทธิ์ใช้ดุลพินิจเหมือนศาลปกครองกลาง ถ้าเราเห็นว่าถ้าเขาสั่งมาว่าไม่ชอบท่านรองโจ๊กก็จะมีสิทธิ์ที่ไปยื่นกับศาลปกครองสูงสุดได้ ดิฉันสรุปแบบนี้คือถ้ากพคตรบอกว่าคำสั่งชอบแล้วคือคำสั่งที่ให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการชอบแล้วบิ๊กโจ๊กไม่พอใจคำตัดสินของกพตรอุทธรณ์ไปที่ศาลปกครองสูงสุดได้ ใช่ครับ และถ้าศาลปกครองสูงสุดตัดสินออกมาว่าสุดท้ายคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการ เป็นคำสั่งโดยมิชอบบิ๊กโจ๊กก็จะกลับเข้ามา ครั ใน บ ราชการ เหมือนเดิม ทีนี้มันก็จะมีคำถามถัดไปว่าแล้วตรงเนี้ยคนที่เซ็นให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการก็คือบิ๊กตายใช่ไหม ครั คะ บ จะต้องบิ๊กโจ๊กจะแบบสามารถไปร้องอะไรได้อีกไหมคะ เราก็ดูเพราะว่าจะไปร้อง157ก็ต้องดูว่าเขามีเจตนาพิเศษนะครับ ถ้าเขาประมวลมาก็ดูจากเรื่องการประมวลขึ้นมาเสนอ ถ้าเขาประมวลแล้วดูแล้วว่าแกก็ถ้าก็พิจารณาโดยชอบอย่างเงี้ยก็ไม่ผิด แต่ถ้าดูเข้าไปลึกๆแล้วว่ามีเจตนากลั่นแกล้งก็สมมติว่าก็จะดูจากหนังสือที่เคยคัดค้านหรือก็เคยแจ้งมากับท่านรองรักษาการแทนเนี่ยว่าคดีเนี้ยเป็นการสอบสวนไม่ชอบให้ท่านสั่งให้ยุติ หรือสั่งให้อะไรมาตั้งหลายครั้งแล้วไม่ดำเนินการเนี่ยมันก็จะมีให้เห็นว่าทำให้เกิดความเสียหายกับท่านรองโจ๊กอย่างเงี้ยก็อาจจะถูกดำเนินคดีในข้อหา157ได้คือต้องเพื่อให้ผู้ใดได้รับความเสียหายนะครับ ถ้าเพื่อให้ท่านรองโจ๊กได้รับความเสียหายเนี่ยก็ต้องเจตนาเนี่ยต้องดูจากการกระทำว่าที่ผ่านมาเนี่ยที่ทำไปแล้วเนี่ยถือว่ามีเจตนาที่จะทำให้ผู้ใดได้รับความเสียหายไหมถ้ามีเจตนาก็จะผิดมาตรา157ครับ แต่การพิสูจน์เจตนานี่มันน่าจะยากหรือเปล่า ไม่ยากฮะการกระทำมันส่อใหญ่ตาดาง่ายๆฮะเราก็เอาหลักฐานต่างๆการกระทำเนี่ยการทดสอบเจตนาว่ามีเจตนาเพื่อให้ผู้ใดเสียหายไหมมันมีอยู่แล้วในมันจะมีไทม์เขาเรียกว่าไทม์ไลน์ของเวลาแห่งการกระทำ ค่ะ ครับ สุดท้ายค่ะท่านไพโรจน์สังคมส่วนหนึ่งอาจจะมองว่าเฮ้ยเรื่องนี้หรือว่ามีใบสั่งเด็ดปีกบิ๊กโจ๊กแล้วก็ลูกน้องคนใกล้ชิดบิ๊กโจ๊กหรือเปล่าอีกฝั่งคดีไม่คืบเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านไพโรจน์อยากจะชี้แจงหรือว่ามีมุมมองอะไรให้กับสังคมบ้างไหมคะ ความยุติธรรมคือความเสมอภาคเราทำอะไรก็ได้ให้ดูให้ชาวบ้านให้ประชาชนให้คนทั่วไปเห็นว่าเฮ้ยไม่ได้เลือกปฏิบัตินะอันนี้มาก็เหมือนกัน อันนี้มาก็ทำเหมือนกัน แต่โอเคคดีนี้อาจจะมองว่ามันจะอาจทำได้ไม่เร็วเท่า เพราะว่าคดีของท่านรองโจ๊กเนี่ยดำเนินการมาหลายคดีแล้ว แต่อีกคดีหนึ่งแม้จะดำเนินการช้าเขาดูที่แอคชั่นหรือการกระทำเจตนาการกระทำคือการส่อเจตนา ถ้าคุณก็ทำให้มันเหมือนกัน อันนี้
ทำยังไงมีคณะกรรมการมีคณะพนักงานสวนมาจากนู่นจากนี่มาทำลงไปลุมให้เหมือนกันไม่ใช่ฝ่ายหนึ่งมามีคณะพนักงานสวน200กว่าคนอีกฝ่ายหนึ่งใช้คน10 คนอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นถึงการเลือกปฏิบัติคุณก็ทำให้มันคล้ายกันเลยอันนี้มาตั้ง200อันนี้มาก็ตั้ง200มันก็คดีมาไงก็ทำคล้ายๆกันเหมือนกันไม่มีการเลือกปฏิบัติครับผลออกมายังไงผมว่าทุกฝ่ายรับได้ถ้าทำเหมือนกันแล้วตอนนี้มันเป็นยังไงคะตอนนี้คำสั่งก็ยังของบกน2นครบาล2อยู่เลยยังไม่มีการระดมคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนจริงๆมันก็เส้นเดียวกันไม่ได้ที่ได้เห็นมีภาพของเหมือนกับสะพานแฝดเนี่ยเอาภาพนั้นขึ้นมาก็จะเห็นว่ามันไม่ได้มาจากคดีอื่นตัวกลางคือพิมพ์วิไลเหมือนกันพิมพ์วิไลเหมือนกันบัญชีก็บัญชีจากพิมพ์วิไลมาเหมือนกันนะครับส่วนการต่อสู้เนี่ยในเรื่องข้อเท็จจริงส่วนมากเราจะโดนกล่าวหาว่าเฮ้ยพวกเอ็กซ์จะสู้แต่เรื่องข้อกฎหมายไม่สู้ในข้อเท็จจริงเลยข้อเท็จจริงเราสู้ไปหมดแล้วค่ะอยู่ในสำนวนเรียบร้อยอยู่ในสำนวนจนอัยการเขาสั่งให้พนักงานสวนไปชั่งน้ำหนักและที่ต่อสู้ในเรื่องข้อเท็จจริงไปเนี่ยไปชั่งเลยได้ว่าฟังได้ไหมฟังไม่ขึ้นเพราะอะไรเขามีมาหมดแล้วนะครับแต่ที่เราได้ยินตามสื่อออนไลน์ก็บอกเฮ้ยมึงสู้เฉพาะข้อกฎหมายข้อกฎหมายเนี่ยมันต้องสู้อยู่แล้วครับแต่ข้อเท็จจริงเราก็ไม่ทิ้งแต่ข้อกฎหมายคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราบอกว่ากระบวนการสอบสวนขอให้เป็นไปโดยชอบหน่วยพนักงานสอบสวนตรเราเนี่ยเรามีคุณภาพเยอะแยะไปเลือกคนใช้คนให้ถูกกับการแค่เลือกใช้คนให้ถูกกับการคุณก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีแล้วค่ะโอเควันนี้ขอบพระคุณท่านผู้การไพโรจน์มากให้เกียรติมาร่วมรายการนะคะขอบคุณนะคะหมดเวลาของ Top News Talk แล้วนะคะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะวันนี้ลาไปเลยนะคะสวัสดีค่ะมาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ